สอนว่าสวีทโคลอนจากซานริโอบายยูกิมิสะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเริ่มจากวาดวงกลมเป็นส่วนหัวก่อนค่ะจากนั้นขีดโค้งแหลมๆลงมาแบบนี้นะคะแอบแต่งวงกลมนิดนึงเนาะจากนั้นใส่ไอตัวที่อยู่บนหัวของเจ้าผึ้งน้อยค่ะตัวหนวดของมันนะคะแล้วก็เติมดวงตาค่ะจากนั้นก็วาดปากแล้วก็วงแก้มไว้ค่ะวาดลำตัวลงมาเขียนเป็นตัวยูโค้งๆอย่างนี้นะคะจากนั้นวาดเท้าค่ะสองข้างกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ลายที่ตัวผึ้งค่ะเติมแขนข้างนี้ออกมานะคะแอบใส่ถังนะคะที่จะใส่น้ำผึ้งไว้ค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็วาดแขนอีกข้างโผล่ออกมาแบบนี้ค่ะจากนั้นจะเติมดอกไม้นะคะให้เจ้าสวีทโคลอนถือไว้ค่ะเติมปีกให้เจ้าผึ้งน้อยนะคะเนี่ยค่ะวาดออกมาแบบนี้เลยและอีกข้างก็จะโดนดอกไม้บังนิดๆจะใช้เนี่ยค่ะเส้นโผล่ออกมาแบบนี้จะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะสำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้ค่ะหรืออุปกรณ์อื่นๆที่เรามีในบ้านค่ะเอามาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยค่ะลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะใครที่ต้องการจะไประบายสีก็แยกไปได้เลยนะคะแต่ถ้าใครชอบที่จะถมดำก็มาลุยกันต่อกับครูพี่เพื่อนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวิตช์โครอนของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ